seeking happiness amidst the trouble. I'm reaching out for this against the struggle. Visions of how it should be got me drinking double. And finding out what pieces fit can be a dangerous puzzle. Admittedly, I ain't been perfect, all my flaws recorded. Friends I need the most lately ain't been that supportive. I feel like I need a break or just a fucking sign. Cause I know when they play they tape, that shit ain't touching mine, it's flaws, nigga. สวัสดีครับเปิดแล้วเหรอใช่ไหมสวัสดีครับพบกับพี่บุ้งออยวันเหมือนเดิมวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับพี่บิ๊กมิวเอ็กตัวนี้จะเป็นมิวเอ็กปี 2015 นะครับดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับพอไปซื้อมาขับกลับมาถูกใจมากอ่ะช่วงล่างระบบส่งกำลังทุกอย่างเพอร์เฟกต์หมดเลยนะครับทั้งที่ตัวรถเนี่ยไม่130,000 กว่ากิโลนะครับแต่โดยรวมแล้วจากการใช้งานจากการขับดีมากเพื่อนๆขับดีจริงๆพี่บุ้งบอกได้เลยนะว่าถ้าใครหามิวเอ็กอยู่คุ้มแน่นอนล้าง ID อุดอียาให้เรียบร้อยรีแมปเอาเป็นว่าขับสนุกนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้นะขับสนุกแน่นอนน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับคันเนี้ยเราจะไม่แปลงหน้าเพราะถ้าเราแปลงหน้าปั๊บน็อตขยับแน่นอนทีเนี้ยมันจะเหมือนรถโดนมาหรือรถเกิดอุบัติเหตุมาแต่เนี้ยเดิมๆเลยครับอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพี่บุ้งเก็บให้ส่วนตัวรถกล้าการันตีได้เลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับรถหน้าท้ายเดิมนะครับหลังคาเดิมมีลูกค้าอาจจะแต่งตัวนี้มานะครับที่ยึดหม้อน้ำเห็นไหมที่ยึดหม้อน้ำสวยนะครับนอกนั้นจะเป็นสเต็ปเดิมๆหมดเลยล้อแม็กขอบ18นะครับพร้อมยางเนี่ยเอาง่ายๆเลยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับเอาตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณ 95% เพื่อนๆเอาไปใช้ยาวๆเลยครับแล้วยิ่งยุคโควิดด้วยนะครับเรายิ่งต้องประหยัดใช่ไหมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายพี่บุ้งดูแลให้ใหม่หมดนะครับก็คือเพื่อนๆที่ออกรถคันนี้ไปนับหนึ่งใหม่ได้เลยก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายพี่บุ้งจัดการให้เรียบร้อยหมดนะครับมีกระจกข้างนะครับเป็นลูกค้าจะใส่มานะครับเป็นฝาครอบนะครับฝาครอบคล้ายๆแบบแคปราแล้วรถตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเครื่อง 3,4x2 ออโต้ตัวท็อปคุ้มเลยเพื่อนๆข้างในก็จะมีใส่แคปราเห็นไหมฝาครอบเรียบร้อยเห็นไหมสวยเป็นแคปราเห็นไหมเนี่ยครับตรงครอบเบ้าเกียร์เนี่ยก็คือจะเป็นเคปลาร์ทั้งชิ้นเลยประตูซ้ายขวาเป็นเคปลาร์หมดที่ปิดกระจกข้างก็เป็นเคปลาร์มีวัดบูทให้นะครับ60 ปอนด์จงจอครบกล้องถอยหลังมีครบนะครับเพราะคันนี้จะเป็นตัวท็อปเปิดวิทยุโหมดอะไรอยู่ในพวงมาลัยหมดเบาเสียงเพิ่มเสียงอยู่ในนี้หมดแล้วรถคันนี้เป็นปี15เกือบ6ปีนะครับ6ปีวิ่งมาที่130,000 กว่ากิโลตกลูกค้าจะใช้ปีละ 20,000 กว่ากิโลถือว่าไม่เยอะนะต่อปีบ่งบอกอาจจะมีการใช้งานมาบ้างตามอายุการใช้งานแต่ว่าเราฟอกเก็บให้เหมือนใหม่แต่ข้างหลังลูกค้าจะไม่ได้แต่งมานะครับก็คือยังเป็นของศูนย์อยู่เป็นลายออกลายไม้นิดนึงมิวเอ็กเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องด้านหลังแต่อันนี้ยังสวยอยู่เรียบๆเลยนะครับยังสวยอยู่เหมือนกับไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับท่อนหลังนี่ปลายท่อปลายไดนะครับไดไทเทนยางอะไหล่ครบหมดช่วงล่างนะครับเราจะแถมน้ำยาพ่นกันสนิม M9 ให้พ่นไป1 ครั้งเราดูแลให้ถึง5 ปีนะครับทุก6 เดือนเข้ามาดูแลกันถ้าคุณลูกค้าสะดวก6 เดือนก็เข้ามาหรือไม่สะดวกก็เป็น1 ปีก็ได้ครับ1 ปีครั้งเข้ามาดูแลนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ All In One นะครับเท่านั้นเราจะแถมฟิล์มให้นะครับก็คุณลูกค้าจะสามารถเลือกได้เลยว่าเป็นใสหรือว่าเป็นดำ60 40 80อะไรอย่างนี้เลือกได้เลยแต่ต้องบอกนะครับว่าลูกค้าไม่ได้ให้ทะเบียนนะครับคุณลูกค้าเขาเป็นทะเบียนป้ายประมูลมาเขาก็เลยจะยกออกเราก็ทำเป็นป้ายทะเบียนใหม่ให้ก็คือจะจดเป็นกรุงเทพให้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวอันนั้นเราเดินเรื่องให้เสร็จเรียบร้อยหมดนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจรีบๆเลยนะครับพี่บุ้งเอามารอบที่แล้ว4 คันอยู่ประมาณไม่ถึง10 วันครับเร็วมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับช่วยกันจัดเอกสารแป๊บเดียว3 วันรับรถได้เลยสำหรับวันนี้พี่บุ้งก็จะมาถ่ายให้ดูประมาณนี้ให้ไลค์ให้ดูประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่บุ้งนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับคันหน้าจะเป็นรถอะไรเรามาติดตามกัน